อนนี้อยู่ห้อง VIP ของมิวนิกค่ะมาผลอันนี้แล้วโอวันทีนค่ะมาหอดอีกวันเดี๋ยวนี้อีกประมาณ20 นาทีก็จะขึ้นเครื่องไปประเทศตุรกีประเทศพ่อตุรกี How long we have to sit for 3 Stunden. 3 ชั่วโมงอ้วพละพอดประเทศโอตุรกีมาเรียนนั่งทางกันเครื่องเราต้องเติมพลังด้วยโอวันทีเลยกินหลายเพราะไหนนี่มันถึงเมาตัวนี้ไม่ต้องออกเดินทางเป็นนกปียังพวกไม่จะเป็นนกพินนี่ไม่หันไม่ดีสนุกเที่ยวค่ะโอเคจะพอกันนะเยอะประเทศโปรตุเกส Geht schon in 20 Minuten. Ich denke, wenn wir am Gate sind, dann geht es auch gleich schon los. Okay, dann sage ich bis gleich im Flieger. Bye bye. Hallo. Lisboa, encontra-se pronto para o embarque na porta K. So, schaffen wir, ne? Vom Polen. Ich habe kein Mikrofon an. Super. Welche Nummer haben wir denn? Are you sure? This number all right?ขนมปังอีกแล้วนี่ขนมปังอีกแล้วนะเนี่ยผมไม่อยากจะพออีกแล้วไม่ได้พักเนี่ยก็เสียบตอนนี้พ่อแล้วมาเลยไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยนี่ความเสียบใส่นี่ได้ไทยแลนด์ความเสียบแล้วมีเชี่ยแต่ผมไม่ได้เลยผมบอกเลี้ยงสิภาพกันยังทำหัวดิเดินซอยมันเที่ยวกันเลยนี่เราขั้นสุดไปเดินได้แล้วแบบไอ้ขนมปังเลยกินเมื่อไหร่แล้วพ
พอแล้วค่ะพอมีขาดดีเที่ยวกันกรอบไม่เลยโอ้ยกรอบไข่ลูกเสียบเลยพักคงไข่ได้มาเลยเอามาบ้านเลยรีบไปทำเกษตรมานั่นแทนข้าวไรมันจะพักจำคือนอนเลยจำต้องเที่ยวเลยล่ะไม่ค่อยพอให้เรื่องพยาบาลจำจำมันคงต้องเที่ยวไว้เป็นมาเดียวเลยเอาไปเยี่ยมกันเยี่ยมกันไว้มันคือภาพแบบนี้เพิ่มหมดแล้วเยี่ยมมากเชี่ยวผมว่าเป็นโอเคมันเลยEiersalat? Eiersalat, frisch, das ist was abzuholen. เลยค่ะเลย Der schaut irgendwie scharf aus. เลยค่ะเลยค่ะเลย Okay. ประมาณกันเลย Kannst du kaufen? Nein, das ist Wahnsinn. โอเค Ja, schreiben Sie nur hier, wenn alles gut ist. So, Sie oder mich, sonst fahren. อ้าวขับบอกเลยค่ะชอบชอบอร่อยชอบมากอร่อยค่ะหรือเป็นเลยค่ะขอแล้วเลิกเล่นกันค่ะไม่พอมันยืดมาเลยแล้วพอรับเค้กเอาไว้อร่อยค่ะนี่ต้องกินกับเขาเลยโคตรโทษ